ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟ้นชาแนลก็ไปดูครับทีมงานนี้รถเยอะมากครับผมก็เยอะอยู่นะครับก็รถเยอะมากครับผมเป็นรถขดโกเบโก้ HC 120 Mark T นะครับผมก็ขุดสานะครับลั่นครับผมแปดเลยคันนี้ก็อิโนเมกาซีรีส์500นะครับสวยๆครับคันนี้
ซับ2เลยวะจัดเลยครับจัดเลยโอ้เกียร์2ครับผมเบิร์ดบอเบิร์ดโอ้บอเบิร์ดครับผมซับ2ล็อกกี้นะครับผมหน้าเลดนะครับสวยๆคันนี้ก็มีรถวิ่งอยู่8คันนะครับผมมาดูคันนี้ครับผมส่งกลวยนะครับท่อแปดมากสุดยอดครับผมยกไปเพื่อนเลยคันนี้เท่าแปดได้ดีคันนี้ครับผมเป็นไม่รู้ครับบรรลุอะไรก็สวยครับคันนี้หน้าเลนจกนาซาครับ
หดมากครับเสียงเครื่องโอ้ไงกรุบเลยโอ้สุดยอดครับผมโหดดูคันนี้ครับผมเป็นล็อกกี้นะครับก็หน้าเลนนะครับคันนี้รอครับเบิ้งเดกับรอคันนี้คันนี้ไม่ทำท่อนะครับคันนี้ก็เป็นฮิโน่นะครับผมหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับออกหลังนะครับผมก็สวยครับคันนี้ถ้าใส่นาซ่านี่หล่อเลยครับผมแบบนี้ก็สวยครับ
เด็ดว่าคันนี้ฟ้าไทยย่างโหดครับก็เดี๋ยววันนี้เป็นดีสุดๆนะครับผมเทโบนะครับคันนี้ส่งมาแล้วครับไปแล้วโอ้โหจัดไปครับ3 ฉะปิกโอ้ดับปะ
แบกเต็มกล่องเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเลยครับสวัสดีครับ